สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะครับผมมาจากบทคัดย่อเรื่องแต่งค่ะชื่อเรื่องเกิดใหม่เป็นทวงหนี้แห่งโลกเวทมนต์ตอนที่3นะคะเจ้าหญิงผู้หนีหนี้แค่ชื่อตอนก็น่าสนใจแล้วนะครับโลกเวทมนต์กับการทวงหนี้ดูไม่ได้จะไปด้วยกันได้เลยใช่ค่ะแล้วประเด็นคือมันไม่ใช่แค่การทวงหนี้ธรรมดาด้วยนะแต่มันมีเรื่องการกลับชาติมาเกิดอืมเรื่องบัญชีหนี้กรรมแล้วก็เรื่องความไว้ใจที่ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเงินทองค่ะ ใช่ครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้หนี้เล็กๆแค่3 เหรียญทองจากชาติก่อนเนี่ยมันกลายเป็นปมใหญ่ได้ยังไงระหว่างใครกับใครนะคะ ก็ระหว่างตัวเอกที่เกิดใหม่กับเจ้าหญิงไอริสที่เคยเป็นลูกหนี้เขาเมื่อชาติที่แล้วนะครับอ๋อค่ะ มันไม่ใช่เรื่องเงินเลยเอาจริงๆมันคือเรื่องคำสัญญาความเชื่อใจที่แบบมันพังไป งั้นเราลองย้อนไปดูที่มาที่ไปนิดนึงไหมคะ ชาติก่อนของตัวเอกเนี่ยเขาเป็นใครทำอะไร ได้เลยครับ คือเขาเป็นแค่พ่อค้าขายลูกชิ้นเวทมนต์ธรรมดาเลยนะคะ ไม่ได้มีอำนาจวิเศษอะไรนะ ลูกชิ้นเวทมนต์นี่รสชาติมันจะเหมือนลูกชิ้นปกติไหมนะอันนี้นิยายไม่ได้บอกไว้นะคะฮ่าๆแต่ราคาเนี่ย3 เหรียญทอง ก็ไม่ถูกไม่แพงมั้งครับสำหรับโลกนั้นค่ะแล้ววันหนึ่งก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งดูท่าทางน่าสงสารเสื้อผ้าเก่าๆมาขอติดเงินค่าลูกชิ้นอ่าฮะมามุกคลาสสิกเหรอใช่ค่ะบอกว่าลืมเอาเงินมาพรุ่งนี้จะเอามาคืนให้นะตัวเอกก็ด้วยความใจดีใจอ่อนก็เชื่อคำพูดนั้นยอมให้ติดหนี้ไปแต่แล้วไงครับเด็กคนนั้นกลับมาไหมไม่กลับมาเลยค่ะหายไปเลย แล้วที่แย่กว่านั้นคือตัวเอกดันซวยซ้ำซ้อนไปขายของในเขตห่วงห้ามของวังอ้าวเลยโดนจับพอจะหนีทหารก็พลาดเสียชีวิตไปเลยค่ะ โหชีวิตพลิกผันมากจากพ่อค้าลูกชิ้นสู่คนตายเพราะหนีทหารแล้วนี่คือจุดเชื่อมไปชาติใหม่ใช่ค่ะพอเขาตายแล้วเกิดใหม่ปุ๊บก็ได้รับพลังพิเศษติดตัวมาเลยพลังอะไรครับเขาเรียกว่าบัญชีหนี้กรรมค่ะบัญชีหนี้กรรมฟังดูขลังๆนะครับเหมือนเป็นระบบบันทึกความดีความชั่วอะไรแบบนั้น ประมาณนั้นเลยค่ะแล้วที่น่าทึ่งคือชื่อของเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่ในบัญชีนี้ด้วยอ๋อ คนที่ติดหนี้3 เหรียญนั่นน่ะหรอครับ ใช่ค่ะแล้วไม่ใช่แค่อยู่ในบัญชีนะคะแต่อยู่ในลำดับต้นๆเลยด้วยทั้งที่หนี้แค่3 เหรียญเองเอ๊ะทำไมล่ะครับ แค่3 เหรียญเองนะ นั่นสิคะคือระบบนี้มันไม่ได้สนจำนวนเงินหรอครับ เหมือนจะไม่ใช่ค่ะสิ่งที่ระบบนี้ให้ความสำคัญคือเจตนาที่จะไม่คืนของเด็กคนนั้นมากกว่า อ๋อเข้าใจละ คือไม่ใช่ว่าลืมแต่ตั้งใจจะไม่จ่ายคืน ว่างั้นเถอะ ใช่ค่ะตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจว่าในโลกนี้ความตั้งใจหรือการทรยศความไว้ใจเนี่ยมันมีน้ำหนักกว่าตัวเงินในสายตาของพลังนี้หรือกรรมนี่แหละค่ะเป็นคอนเซปต์ที่น่าคิดมากครับ แสดงว่าหนี้จริงๆมันไม่ใช่เงิน แต่เป็นการผิดสัญญาทางใจ ถูกต้องค่ะแล้วพอมาชาติใหม่ ตัวเอกก็ตามหาเจ้าหญิงคนนี้จนเจอสินะคะได้ยินว่ามีข่าวลือว่าเจ้าหญิงหนีออกจากวังใช่ครับ มีข่าวลือว่าหนีการแต่งงานอะไรทำนองนั้น แต่ตัวเอกเชื่อแบบนั้นหรือเปล่าคะ ตัวเอกเขากลับรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรซับซ้อนกว่านั้น อาจจะดีความจริงบางอย่างมากกว่าแล้วก็ไปเจอจริงครับ ตามไปเจอจนได้พบว่าเจ้าหญิงปลอมตัวเป็นแม่ค้าขายผักต้มธรรมดาอยู่ในตลาดเมืองชายแดนๆโหจากเจ้าหญิงกลายเป็นแม่ค้าขายผักต้มเลย ใช่ครับ ตอนที่2 คนนี้สบตากันครั้งแรกในรอบหลายปีนี่บรรยากาศคงแบบตึงเครียดน่าดูนะครับ จินตนาการออกเลยค่ะ ความทรงจำเก่าๆ มันคงแบบฟุ้งขึ้นมาทันที แล้วเขาจำกันได้ไหมคะ จำได้ทันทีเลยครับทั้งคู่เลย แล้วการเผชิญหน้ามันเป็นยังไงต่อคะ ใครเริ่มก่อน เจ้าหญิงเป็นคนเริ่มก่อนครับ ถามสิ่งสั้นๆเลยว่า เจ้ายังจำได้อยู่หรือไยโห แสดงว่าเขาก็รู้ตัวอยู่ตลอด ครับแต่ตัวเอกนี่ตอบกลับแบบเย็นชาเลยนะ ว่าเจ้าลืมง่าย แต่ข้าไม่ลืมเลยโห เจ็บนะคะ เหมือนตอกย้ำเลยว่า คนนึงอาจจะลืมไปแล้ว แต่อีกคนนี้จำฝังใจเลย มันคือผลกระทบที่ไม่เท่ากันไงครับ คนทำผิดอาจจะเดินหน้าไป แต่คนที่โดนกระทำความทรงจำมันยังอยู่ แบบนี้ เขาก็คงรู้สึกผิดจริงๆแหละครับ เพราะก็รีบยื่นเหรียญทองคืนให้เลยนะ ทั้งน้ำตาเลยอ้าว ยื่นคืนให้แล้วเหรอคะ ครับ ยื่นให้3 เหรียญนั่นแหละ แต่แต่ตัวเอกไม่รับใช่ไหมคะ เห็นในโครงเรื่องบอกไว้อย่างนั้น ถูกต้องครับไม่รับคืน ซึ่งนี่แหละคือจุดสำคัญของเรื่องเลย
ทำไมถึงไม่รับล่ะคะ ในเมื่อตอนแรกก็ตามหาเพราะเรื่องหนี้ใช่ไหมคะ เขาพูดประโยคที่แบบว่าโดนใจมากครับ เขาบอกว่าหนี้ของเจ้าไม่ใช่แค่เหรียญทอง มันคือความไว้ใจของคนธรรมดาที่ไม่มีเวทไม่มีอำนาจ มีแค่คำพูดของเจ้า โอ้โห ลึกซึ้งมากค่ะ คือเงินมันทดแทนความรู้สึกที่เสียไปไม่ได้ ใช่เลยครับ การปฏิเสธเงินตรงนี้มันบอกชัดเจนว่า สิ่งที่ตัวเอกต้องการจริงๆไม่ใช่เงิน3เหรียญ แต่เป็นการให้เจ้าหญิงได้สำลึก ได้ตระหนักถึงผลการกระทำของตัวเองที่มันทำลายความไว้ใจคนอื่นไป มันก็ย้อนกลับไปเรื่องบัญชีหนี้กรรมสินะคะ ที่เน้นเรื่องเจตนาความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ถูกต้องครับ ตัวเอกเลยเลือกที่จะทิ้งหนี้นั้นไว้ในใจเจ้าหญิงแทน เหมือนจะบอกว่าบางหนี้ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินหรอก แค่รู้สึกผิดจริงๆ ก็อาจจะพอแล้ว เป็นการทวงหนี้ที่แบบไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ไม่ใช่ทวงเงิน แต่ทวงความสำนึกผิด ซึ่งมันก็ไปตรงกับประโยคปิดท้ายของตอนนี้พอดีเลยครับ ประโยคที่ว่าแม้คนลืมจะหนีได้ไกลแค่ไหน แต่ความทรงจำของคนที่เคยไว้ใจจะตามเจ้าเสมอ ใช่ครับ ฟังแล้วมันจุกเหมือนกันนะ เหมือนเป็นเงาตามตัวไปตลอด จริงค่ะ เป็นการปิดท้ายที่ส่งพลังมากๆ แล้วมันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้นะคะว่าในชีวิตจริงๆของเราเนี่ย ครับ มันมีหนี้แบบอื่นอีกไหมนอกเหนือจากหนี้เงินที่แบบเงินมันชดใช้ไม่ได้จริง นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ อาจจะต้องใช้การกระทำบางอย่าง การแสดงความรับผิดชอบ หรือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติ หรือความรู้สึกผิดจากใจจริงๆ ถึงจะเรียกว่าชดใช้หนี้ประเภทนั้นได้หมดจด ๆ เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริงๆค่ะ ว่าอะไรคือการชดใช้ที่แท้จริงสำหรับหนี้ที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ครับผม ก็ฝากไว้ให้ไปคบคิดกันต่อดูนะครับ